สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะเอาไอ้ตัวเนี้ยปูทะเลมาทำกินมันมีชื่อว่าบุยก็ต้องออกเสียงดีๆนะถ้าออกเสียงเพี้ยนมานี่เข้าใจผิดไปเลยนะบุยอันนี้เป็นปูทะเลยักษ์นะก็อย่างที่บอกว่าของที่เนี่ยปูมันจะมีอยู่สองแบบก็คืออีกตัวหนึ่งมันจะลักษณะคล้ายกับไอ้แมงมุมอะขายาวๆตัวแดงๆแต่ว่าตัวใหญ่อีกตัวนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งกระดองใหญ่แล้วก็กล้ามใหญ่เนี่ยอันนี้ก็เนื้อเยอะเหมือนกันแต่ว่าไอ้อีกตัวหนึ่งเนี่ยที่มันชื่อเซนโตย่าเนี่ยเนื้อมันจะหวานกว่ามากก็เดี๋ยวจะเอามาทำเป็นเมนูปูผัดผงกะหรี่ลองทำดูไม่เคยทำนะรู้ว่าจะเสียของหรือเปล่าแล้วก็เดี๋ยวจะเอาต้มกินธรรมดาแบบของคนที่นี่สวัสดีค่ะก็กลับมาเจอกันอีกแล้วคลิปกินหอยเม่นแล้วก็คลิปที่บอกว่าจะเอาปูทะเลมาทำกินเป็นผัดผงกะหรี่จานใหญ่ๆแล้วก็ไอ้ที่บอกว่าจะเอาไข่หอยเม่นใช่ป่ะมาทำเป็นมันปูประมาณนั้นสุดท้ายก็ไม่ได้เป็นเมนูไข่หอยเม่นน้ำพริกอะเหมือนน้ำพริกมันปูอะไรประมาณนั้นอะแต่นี่เป็นไข่หอยเม่นก็เนาะมันทำยากอะก็เลยคิดว่าเอามาทำอะไรแบบง่ายๆนี่ดีกว่าแล้วก็จริงๆมันได้เยอะมากนะแล้วก็เอาไปทำอะไรอะโตรติยาไข่หอยเม่นนะก็โออยู่นะช่วงเนี้ยไข่หอยแม่เนี่ยมันเยอะมากแล้วก็แบบว่าเต็มอลังการสุดๆเพราะว่ามันใกล้ช่วงเทศกาลจะกินแล้วเดือนมีนาคมนี่แล้วก็จะไปกินกับเขาด้วยดูดิไข่มันแบบเต็มเนื้อเต็มคำนี่ไงปูทะเลเพิ่งทำให้แฟนกินครั้งแรกแฟนชอบมากอะว่าแต่แฟนชอบกินหมดทุกอย่างเขาเป็นคนกินง่ายๆเนาะเขาก็แบบว่ากินได้หมดอะว่าตอนไปสิงคโปร์อ่ะก็ไปกินมาแบบนี้แหละติดใจก็เลยบอกว่าขอกินแบบนั้นมั่งอะไรเงี้ยก็เลยทำรู้สึกว่าเราจะทำอร่อยนะผัดผงกะหรี่เนี่ยเนื้อใหญ่ๆเต็มนี่กินได้2 มื้อเลยนะเนี่ยดูกล้ามมันอร่อย
เดี๋ยววันหลังจะพามากินได้ปูทะเลยักษ์อีกแบบนึงไอเซนโตย่าที่มันขายยาวๆ Spider Crab นะอันนั้นจะอร่อยกว่าชอบอันนี้ก็ธรรมดากินยากอยู่นะเนี่ยแต่ว่าคลุกมันละชอบไข่หอยเม่นมากเลยกินแล้วมันสะใจดีอร่อยจริงหวานมากหวานแบบไม่รู้ดิมันอร่อยมันหวานๆน่ะกินไม่เบื่อเลยเนี่ยวันนี้ฝนตกทั้งวันแล้วก็ที่เมืองที่อยู่เนี่ยเขามีงานเทศกาล3 วันใช่ปะโรงเรียนก็ปิดอะไรก็ปิดหมดจริงๆว่าวันนี้ว่าจะไปนะฝนตกเลยไม่ไปเลยนอนอยู่บ้านเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปดูเพราะว่าพรุ่งนี้มีนัดไปหาหมอด้วยเดี๋ยวถ่ายคลิปมาให้ดูกันสนุกนะเพราะว่ามันเป็นงานเทศกาลเกี่ยวกับเขาเรียกอะไรอะแต่งชุดแฟนตาซีอะไรพวกเนี้ยที่สเปนก็มันไม่มีอะไรมากมายเนาะกินปาร์ตี้อยู่อย่างเงี้ยว่าคนที่นี่เขาชอบกินชอบสังสรรค์กันชอบคุยอะไรกันประมาณนี้มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเราก็ใกล้จะเป็นแบบว่าแบบเขาไปแล้วกินเก่งดื่มเก่งปาร์ตี้อะไรเงี้ยเอาแบบเขาบ้างกลมกลืนตั้งแต่มาอยู่เนี่ยรู้สึกจะกินเก่งมากน้ำหนักขึ้นมาอยู่ประมาณ4 โลได้แล้วมั้งตอนนี้หนักประมาณ54อ่ะแต่ก่อนหนักแค่50เองเพียวสวยใช่ตอนนี้พุงย้อยกินแต่เนื้อเนาะกินแต่เนื้อแล้วกินอยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลาพอไปดื่มไปกินที่บาร์อะไรก็กินอีกอะยิ่งแม่แฟนนะไปกินทุกวันอาทิตย์ที่บ้านเขาใช่ปะโหไม่ต้องพูดถึงเลยเป็นกิโลเพราะว่าคนที่หมู่บ้านเนี่ยกินกันเก่งจริงเขากินเป็นเรื่องปกติอะว่าเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยวันเสาร์ที่แล้วก็ไปนั่งกินเพราะว่าเขาจะมีบาร์ตามหมู่บ้านใช่ปะบาร์อะไรเงี้ยไว้จัดงานเลี้ยงที่นั่นเขาก็จะจัดเกือบทุกเดือนนะ
ก็ไปกินเป็นหมู3 ชั้นต้มแต่ว่าไม่ได้ดื่มไม่ได้อะไรหรอกกินเสร็จแล้วก็กลับง่วงนอนแฟนกลับมาประมาณตี 4กว่าขี้เกียจอยู่อ่ะขี้เกียจดื่มด้วยแหละก็เลยกินเสร็จแล้วก็เลยกลับเลยเดี๋ยวประมาณสักอีก2 อาทิตย์จะมีปาร์ตี้ไอ้ตรงอีกหมู่บ้านนึงก็คิดว่าจะต้องไปก็มันไม่ค่อยแพงนะประมาณ12 เหรียญ400 กว่าบาทก็ไปกินไปคุยกับเพื่อนเจอเพื่อนมุ้ยหอยเม่นนี่มันสุดยอดจริงอ่ะอร่อยมากไข่เหลืองอลามให้ดูโอ้ยสุดจะลกนี่อ้าวได้จริงๆเฮ้ยใหญ่มากกินไม่หมดแล้วเดี๋ยวให้แฟนจัดการเดี๋ยวมองรู้สึกผัดอร่อยอ่ะแบบว่าไม่ต้องเติมอะไรเลยนะเออทำกับข้าวเก่งอ่ะงงตัวเองหรือว่าใครๆก็ทำอร่อยเหมือนต้มจืดเลยนะใครๆก็ทำอร่อยอะไรประมาณนี้นี่ถ้าเกิดว่าไปเช็คคอเลสเตอรอลนี่ใส่คอเลสเตอรอลพุ่งปี๊ดเลยมั้งพวกกินในแต่ของพวกเนี้ยแล้วก็อะไรอ่ะอาหารทะเลมันจะเป็นพวกไอ้นี่เยอะใช่ปะอะไรอ่ะเสี่ยงมากเลยกินอาหารทะเลกินเยอะไปก็ไม่โอนะแต่ยังว่าเอ้าเราผ่ามาหมดแล้วนี่หว่าเรากะว่าจะไม่กินเยอะนะกินจนเกลี้ยงไอ้ที่ผ่ามานี่ไม่ได้ผ่าอะไรเรากินนี้ต่อกินเพลินเลยอ่ะใหญ่ไข่เต็มท้องเอ้ย
ำพริกไข่หอยเม่นก็อร่อยอยู่นะข้าพเจ้าฉันไม่ไหวแล้วกินจนจะหมดแล้วก็ไอ้นี่ก็เอาไว้กินพรุ่งนี้อีกรอบนึงหรือไม่ก็เดี๋ยวแฟนเขากลับมาจากเลิกงานให้เขากินไปก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยคงจะชอบคลิปที่ไปทะเลเนาะจริงๆไม่ได้ทำตอนช่วงที่แบบว่าแฟนลงไปหาอาหารทะเลอะพวกปลาหมึกพวกปลาอะไรเงี้ยไม่ได้ทำก็เอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวจะบอกแฟนว่าให้ทำเป็นคลิปที่ลงไปดูของทะเลดูอาหารทะเลสัตว์ทะเลอะไรพวกนั้นน่ะเพราะว่าเนี่ยยังเขาเรียกอะไรยังไม่ได้เรียนพวกดำน้ำเลยก็ไม่กล้าลงก็เอาแค่แบบว่าไปไต่ขอบอะไรกันน่ะหาเล็กๆน้อยๆจริงแฟนนะบอกให้ไปเรียนตั้งแต่2 ปีที่แล้วนะซื้อชุดมาให้แต่ว่าเอาชุดไปคืนตอนนั้นไม่อยากเรียนก็เดี๋ยวค่อยไปเรียนใหม่โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าว่าจะกินอะไรกันต่อไปแล้วก็จะเอาอะไรมาให้ดูวันนี้ไปก่อนแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ